รีวิวแบบไม่มีสปอนไม่ได้เลยสักบาทดูอภินิหารนะโคตรจะจึ้งทุกคนดูนี่น้ำยาอเนกประสงค์อันนี้ผสมน้ำแล้วนะคะเราจะผสมเท่าที่เราจะใช้แล้วเราก็จะใช้ให้มันหมดไปเลยเนี่ยทีเดียวโคตรจะจึ้งคือลองน้ำยาอเนกประสงค์มาเยอะมากแต่ว่าคุณเพชรโตะบอนนี่เขาทำถึงจริงๆจริงๆนะด้วยความจริงใจเลยอะแต่ว่ามันดีจริงๆแล้วกลิ่นแบบกลิ่นสาบสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยค่ะใช้ล้างพวกแบบว่าอุปกรณ์ของน้องโคตรจะจึ้ง